บรรยากาศดีมากตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับด้านล่าง ที่ร้านพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ ที่หมู่บ้านแม่กำปอง แม่กำปอง อันนี้เรียกว่าไข่อะไรนะไข่ปาล์มมวยมาดูหน่อยเขาอยู่ในกล้องไปอันนี้เรียกว่าไข่ปาล์มกระทงละ20 บาทนะครับส่วนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับ แล้วก็กาแฟสูตรโบราณได้เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นตัวไม่หมดอ๋อเหรอนี่นะได้แล้วไข่ปาล์มกระทงละ20ปิ้งมากาแฟโบราณก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยร้านป้ออุ้ยแม่อุ้ยที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับอำเภอตำบลอะไรนะตำบลอะไรตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ผมกินแหละหิวปรุงก่อนรสชาติเป็นไงเป็นเนื้อน้ำข้นก็เห็นเขาบอกว่าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันที่ผมกินท่ามกลางน้ำตกเลยนะครับน้ำตกจริงๆเลยนะปรุงรสข้างล่างคือน้ำอะไรแต่เขาค่อนข้างเค็มอยู่แล้วนะที่นี่จะเค็มนะครับเขาบอกว่าคนเหนือไม่ใช่คนใต้ชอบกินเค็มแต่คนเหนือแล้วแต่ตรงนี้ตอนกินตอนแรกจะเค็มนิดนะครับอร่อยดิแต่เนื้อจะกลิ่นแรงผมไม่ได้กินนานมากเลยหลายปีแล้วเนื้อเปื่อยจะกลิ่นแรงนี่มันจะชิมไข่ปาล์มนี่นะหรือไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับแล้วเจ๊จูชิมไข่ปลาไหมยังไม่ได้กินแต่กินไปจะไป2 จานแล้วชิมไหมถ้ามาเจอน้องเราจะได้แบบน้องเราจะช่วยขายโอ้กาแฟโบราณก็อร่อยดี ผมไม่ได้กินเนื้อนานแล้วมันเป็นตับใหญ่เลยไม่อยากจะกินพอดีว่าต้องรีบกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปครับมีเวลาไม่นานมาเที่ยวครับนี่นะไข่
อร่อยตรงมันได้กลิ่นใบตอง อยู่ในใบตอง นี่ถ้าใส่หวานๆหน่อยเหมือนสังขยา มีข้าวเหนียวด้วยก็เป็นข้าวเหนียวสังขยา แต่นี่เป็นไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นนะครับ โอเค ก็อร่อย อย่าลืมมาอุดหนุน ถ้ามาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง สวัสดีครับ ช่องนี้โชค อย่าลืมกดติดตามนะครับ RITS โอเค